Today I don't feel like doing anything น้ำตกพลิ้วเกิดจากทานน้ำสองสาย สายหนึ่งต้นน้ำไหลลดหลั่นผ่านซอกหินลงมาเป็นทอดๆอีกสายหนึ่งเป็นทานน้ำขนาดเล็กกว่าสายแรก ทั้งสองสายทิ้งตัวมาบรรจบกันก่อนทิ้งตัวจากผาสูง 20 เมตรลงสู่แอ่งน้ำขนาดใหญ่ น้ำใสสะอาดสามารถลงเล่นน้ำได้ ก่อนถึงน้ำตกเป็นวังน้ำนิ่งที่ใสสะอาด มีฝูงปลาพลวงนับร้อยตัว นักท่องเที่ยวนิยมมาให้อาหารปลา ซึ่งทางอุทยานอนุญาตเฉพาะอาหารที่เป็นพืชผักเท่านั้น